สวัสดีค่ะพบกับโยโย่จ้านี่เราจะให้ดูน้องแมวเหมียวที่น่ากลัวนะคะนึกไม่ได้เสียงหนูเจ๊ทำมาจะให้ดูนะจ๊ะน้องแมวเหมียวนะจ๊ะดูกันจ้ะชิต้าเฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยจะให้ดูแมวชีต้าน้อยชีต้าทำไมชีต้าจะหนีขอคนละ1 ไลค์นะคะบ๊ายบาย